เด้อกับขอสารอาหารอยู่ครับคือต้นใจใช่ยังข้าครับใช่แล้วว่าครับพัฒนาเด้อพัฒนาเป็นพัฒนาเป็นครับที่เราเองใช้ภาษาเรื่อยๆเท่เลยครับนอกรุ่นเลยเราดูครับพี่น้องเราเราจะทำเป็นข้อเยอะตั้งใจอธิษฐานเอากับจิตกับโยมเขามันโปร่งใจในดูข้างหน้าเนี่ยเอาในบ้านกับในจิตของเราในใจของเราอันนี้ก็สำหรับคือดีโคตรสุขขอใจทำบุญกับเป็นอย่างยิ่ง